สวัสดีครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Soul Knight Prequel และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นการแนะนำนะครับบิวอาชีพดูอิดนะครับหรือว่าหมีนั่นเองนะครับสำหรับอาชีพดูอิดนะครับก็เป็นการผสมกันระหว่างนะครับอนิเมนเซอร์นะครับหรือว่าสายซัมมอนนะครับผสมกับนักเวทธาตุพิษก็จะกลายเป็นดูอิดนะครับหรือว่าอาชีพหมีนั่นเองนะครับสำหรับสายอาชีพหมีนั้นครับก็ถือว่าเป็นสายอาชีพที่เลือดเยอะมากนะครับก็แทบจะเป็นไปได้ว่าเลือดเยอะที่สุดในเกมนี้ก็ว่าได้นะครับในส่วนการเล่นนะครับการฟาร์มนั้นก็ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับกดแค่ 1-2 สกิลเท่านั้นก็สามารถฟาร์มฆ่ามอนนะครับหรือว่าฆ่าบอสผ่านคอนเทนต์ต่างๆภายในเกมได้อย่างง่ายดายนะครับซึ่งถ้าหากใครนะครับที่ต้องการเล่นอาชีพที่ถึกมากนะครับเลือดเยอะมากตายยากมากแล้วก็สกิลแรงด้วยนะครับสกิลนั้นก็ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่เหมือนกันนะครับก็มาที่อาชีพหมีได้เลยนะครับไม่ต้องลังเลถ้าอยากไปให้สุดนะครับดันสกิลในสเปคให้สุดนะครับแล้วก็ใส่ชุดสวมใส่ให้สุดเพียงเท่านี้เองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเมตาของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับรับรองเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ใช้ในการฟาร์มหาของไว้ให้ตัวที่2ก็ได้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนและจากการทดสอบของบิลนี้นะครับก็สามารถทำดาเมจนะครับไปได้ที่ประมาณนะครับ900 กว่าบีนะครับก็เกือบ1,000 บีเลยทางที่ไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะครับชุดก็ธรรมดานะครับสเปคก็ไม่ได้ตันอะไรเลยครับเลเวล1ด้วยซ้ำนะครับแทบจะไม่ได้อัพสเปคก็ยังสามารถดันดาเมจไปถึงได้ประมาณเกือบเท่านี้เลยนะครับในการดันหัววาก็ดันง่ายมากนะครับยังไงครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าบิลนี้จะปั้นอย่างไรกันดีนะครับและในส่วนแรกนะครับที่เราจะมาดูกันเลยนะครับก็จะเป็นค่าสถานะของอาชีพนี้สำหรับสายอาชีพนี้นะครับก็เป็นสายสเต็งนะครับหรือ STR นะครับก็อัพเป็น STR ล้วนไปเลยนะครับแล้วดาเมจที่เราควรจะฟิกนะครับหรือว่าควรจะเพิ่มให้สูงขึ้นนะครับก็จะเป็นดาเมจธาตุพิษของผมก็มีอยู่ประมาณ 416% นะครับแล้วล่างลงมาก็จะเป็นพลังโจมตีนะครับที่ควรจะเน้นเปอร์เซ็นต์คิติคอนความเสียหายคิติคอนนะครับก็ทำให้ได้เยอะเข้าไว้ด้านล่างลงมาอีกก็เป็นพวกดาเมจสกิลนะครับความเสียหายทั้งหมดประมาณนี้เองนะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็จะข้ามไปยังเอเปกเลยนะครับในส่วนการอัพเอเปกก็เป็นสเต็งนะครับ75นะครับเด็ก25แล้วก็อิน25และก็มายังชุดสวมใส่เลยนะครับในชิ้นแรกจะเป็นแกนด้านซ้ายนะครับจะเป็นฟันเฟืองโคโนล็อกเหมือนเดิมนะครับจะเอาเป็นสีทองก็ได้นะครับหรือจะทำเป็นสีลุ้งก็ได้มีค่าเท่ากันนะครับแต่ว่าถ้าทำสีลุ้งนะครับมันจะทำออปชันให้เป็นสีทองหรือว่าสีแดงง่ายกว่านะครับก็จะเป็นพันธะจังหวะพิฆาตนะครับแล้วก็การหลอมก็ตามที่ได้เลยนะครับอันนี้ก็ไม่ฟิกเท่าไหร่แล้วก็จะเลื่อนลงมาเลยนะครับก็จะเป็นส่วนสร้อยล็อกเก็ตอนาธิมานะครับก็จะเป็นสร้อยสีลุ้งอันใหม่ที่มาอันนี้เราก็จะเน้นนะครับเปอร์เซ็นต์คิติคอนนะครับดาเมจทั่วไปความเสียหายครินะครับแล้วในส่วนของท็อปเซิร์ฟเขาจะเน้นเป็น HP ลูกสมุนด้วยนะครับก็จะมีลูกสมุนเข้ามาเกี่ยวข้องในการหลอมนะครับผมก็ทำเป็น HP ลูกสมุนนะครับดาเมจทั่วไปความเสียหายคิติคอนในส่วนสร้อยนี้มันจะทำให้เมื่อใดก็ตามนะครับที่คุณสร้างความเสียหายให้นะครับเป้าหมายที่มีเปราะบางเอฟเฟกต์ใดๆนะที่ติดอยู่นะครับมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นสะดุดนะครับและสะดุดนั่นเองจะมีผลมากถึงนะครับ 150% ก็ประมาณว่าทำให้มอนนะครับหรือว่าศัตรูเราที่ติดเปราะบางนั้นโดนดาเมจแรงขึ้นนะครับแล้วต่อมาจะเป็นส่วนแหวนนะครับส่วนแหวนก็จะเป็นแหวนปลอกนิ้วมรกตเช่นเดิมนะครับอันนี้จะทำเป็นสีลุ้งก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสีทองเหมือนเดิมก็ได้ก็มีค่าเท่ากันนะครับแต่ว่าสีลุ้งที่เขาทำกันเพราะว่ามันจะต้องเป็นออปชั่นสีทองหรือว่าสีแดงนะครับก็เลยต้องทำเป็นสีลุ้งอันนี้เราก็จะเน้นนะครับเปอร์เซ็นต์คิติคอนนะครับเหมือนเดิมความเสียหายคิติคอนดาเมจทั่วไปนะครับประมาณนี้3อย่างหรือจะเสริมนะครับเป็น HP ลูกสมุนด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ลืมบอกไปนะครับในส่วนสร้อยนะครับกับส่วนแหวนนั้นเขาจะไม่ทำพันธะกันนะครับก็จะหลอมนะครับให้เป็นมงกุฎสีทองทั้งหมดเลยนะครับก็จะไม่เอามงกุฎสีแดงเข้ามาแล้วเพราะว่าเราจะเน้นในออปชันมากกว่านะครับในส่วนสร้อยกับแหวนก็จะไม่มีพันธะแล้วต่อมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นส่วนรองเท้ก็จะเป็นเครื่องส่งสัญญาณแบบเฟลซิกนะครับอันนี้ก็จะเป็นพันธะนะครับจังหวะพิฆาตแล้วก็เราจะเน้นนะครับความเสียหายทั้งหมดนะครับพลังโจมตีดาเมจทั่วไปนะครับโบนัสพลังโจมตีนะครับประมาณนี้ก็เน้นดาเมจทั่วไปเยอะๆเลยนะครับในการหลอมผมก็ได้เป็นพวกพลังโจมตีนะครับดาเมจทั่วไปความเสียหายทั้งหมดนะครับดาเมจสกิลนะครับก็ประมาณนี้
และในส่วนแกนด้านขวานะครับก็จะเป็นดวงเนตรอสรพิษนะครับก็จะเป็นพันธะใส่ไม่ยั้งนะครับในส่วนออปชันเราก็จะเน้นไปพวกโบนัสพลังโจมตีนะครับความเสียหายทั้งหมดนะครับก็ทำเป็นสีทองให้สวยๆไปเลยนะครับและลงมาเป็นส่วนหมวกนะครับหมวกนี้เขาจะใช้เป็นไอตัวนี้นะครับคำค่ำครวญของผู้ไร้เกียรตินะครับก็จะเป็นหมวกตัวนี้ที่เอามาใช้ของอาชีพนี้โดยตรงนะครับพันธะของผมก็จะเป็นทวิโนวาแล้วก็ออปชันเราก็จะเน้นไปในทางพลังโจมตีนะครับดาเมจทั่วไปดาเมจสกิลนะครับในการหลอมผมก็ได้เป็นพวกโบนัสพลังโจมตีนะครับดาเมจทั่วไปดาเมจสกิลในส่วนหมวกนี้นะครับมันจะมีคุณสมบัติคือว่าคูลดาวน์ทักษะของคุณครับจะลดลงไป 30% นะครับแต่ว่ามันจะใช้พลังเวทเพิ่มขึ้นอีก 30% เราเอามาช่วยในการลดคูลดาวน์ของทักษะนั่นเองนะครับและต่อไปนะครับเป็นส่วนเสื้อนะครับส่วนเสื้อจะเป็นเสื้อเกราะไหมขนนกนะครับอันนี้ก็จะทำเป็นสีทองก็ได้หรือว่าจะทำเป็นสีลุ้งก็ได้นะครับแล้วแต่ที่หามาได้เลยนะครับในส่วนพันธะผมจะได้เป็นจังหวะพิฆาตนะครับแล้วก็ในส่วนออปชันที่เราจะเน้นเป็นพวกความเสียหายทั้งหมดนะครับดาเมจสกิลโบนัสพลังโจมตีพวกนี้นะครับในการหลอมผมก็ได้เป็นพวกความเสียหายทั้งหมดนะครับพลังโจมตีดาเมจสกิลและในส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนอาวุธนะครับอาวุธอันนี้ก็จะเป็นหยกธรรมนะครับของเจ้าแห่งลมจิตวิปลาสนะครับอันนี้มันจะเป็นอาวุธของบอสเจ้าแห่งลมเราก็ต้องไปคราฟเอาหรือว่าจะต้องไปฆ่าบอสนะครับเพื่อดรอปไอเทมชิ้นนี้แต่ว่าในการหานะครับคราฟเอาง่ายกว่านะครับก็ไปคราฟที่ NPC อันนี้ก็ได้เป็นพันธะนะครับใส่ไม่ยั้งนะครับออปชันที่เราจะเน้นก็ดาเมจทั่วไปความเสียหายทั้งหมดนะครับโบนัสพลังโจมตีดาเมจสกิลนะครับประมาณนี้อันนี้ผมเอามาใช้ชั่วคราวก่อนนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่หาดาบสีลุงได้นะครับก็เอาดาบสีลุงนั้นมาเปลี่ยนแทนไอเทมชิ้นนี้แต่ในระหว่างนี้นะครับไอเทมชิ้นนี้ก็ใช้ไปพลางๆก่อนก็ได้นะครับในการใส่ชิปนะครับจะใส่เป็นกลุ่มเมดูซ่านะครับหรือว่าชิปบอสเมดูซ่านั่นเองและทั้งหมดนะครับของสวมใส่ของอาชีพนี้นะครับก็มีแค่ประมาณนี้และในส่วนต่อไปนะครับเราก็จะมาดูในส่วนของผูกชะตานะครับหรือว่าพันธะเริ่มแรกกันที่พื้นฐานกันก่อนนะครับพื้นฐานนั้นสังเกตดูด้านขวานะครับผูกชะตามันจะมีอยู่แค่7อันเท่านั้นนะครับถ้ารวมกับชิปเมดูซ่าก็จะเป็น8ก็จะเริ่มกันที่แผ่ไพศาลนะครับทวิโนวาสมาธินะครับแกนธรรมชาติใส่ไม่ยั้งและก็ชิปเมดูซ่านะครับในส่วนพื้นฐานก็มีประมาณนี้ต่อไปก็เป็นส่วนของขั้นสูงนะครับขั้นสูงก็จะเป็นแกนธรรมชาติครับสมาธิเสริมบัฟนะครับทวิโนวาประมาณนี้นะครับแล้วในส่วนขั้นเทพจะเป็นของส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็จะมีจังหวะพิฆาตนะครับใส่ไม่ยั้งทวิโนวานะครับในส่วนสร้อยกับแหวนเราจะเว้นไว้ไม่มีพันธะนะครับพันธะทั้งหมดก็ดูได้ทางด้านขวานะครับก็มีอยู่7พันธะด้วยกันทำแค่เท่านี้เองนะครับตัวละครนี้ก็เก่งเลยนะครับและในส่วนต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของทักษะนะครับหรือว่าการอัพสกิลอันนี้ก็จะเป็นแผนผังการอัพสกิลของอาชีพนี้นะครับและสกิลที่เราจะเน้นนะครับก็จะเป็นอันแรกเลยนะครับอวตารของซ็อกอันนี้นะครับก็จะอัพเป็น14นะครับเพราะว่าเราใส่ชิปมันก็จะได้ถึงเลเวล14อันต่อไปก็จะเป็นถาโถมนะครับอันนี้ก็ใส่ชิปเหมือนกันและอันสุดท้ายก็จะเป็นยาเพิ่มความคล่องตัวนะครับอันนี้สำคัญมากเป็นสกิลหากินของอาชีพนี้นะครับก็จะเป็น14เหมือนกันนอกนั้นนะครับก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับต่อไปนะครับเราจะมาดูในส่วนของสเปคนะครับสกิลในสเปคในส่วนสกิลอันแรกเป็นอารักาเมตอันนี้นะครับเราจะใส่เป็นสกิลสีทองอันนี้เลยนะครับไนท์ฟอร์ก็สวมใส่ไปเลยนะครับมันจะครบ3ขั้นพอดีนะครับและในส่วนสกิลต่อมานะครับยาเพิ่มความคล่องตัวอันนี้นะครับจะใส่เป็น5สกิลนี้ก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นสกิลหากินเลยนะครับเราจะกดแค่ยาเพิ่มความคล่องตัวเท่านั้นนะครับในการโจมตีไปด้วยฮิลไปด้วยนะครับทำทุกอย่างด้วยสกิลเดียวนะครับก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับและอันต่อมานะครับก็จะเป็นอวตารของซ็อกอันนี้เห็นเขาใส่นะครับแค่2สกิลนี้เท่านั้นนะครับอันที่เหลือก็เว้นว่างไว้นะครับไม่ต้องใส่ก็ได้ก็ใส่แค่2อันนี้เท่านั้นและหลักๆนะครับของอาชีพนี้ก็มีแค่3สกิลนี้เท่านั้นนะครับที่จะต้องใส่ในสเปคอันล่างไม่ต้องใส่นะครับต่อไปเราก็จะข้ามมาที่ปุ่มลัดนะครับปุ่มลัดก็จะเซตประมาณนี้นะครับก็สามารถเซตได้ตามนี้ได้เลย
และในส่วนต่อไปนะครับก็ข้ามมาที่เอโลดอนนะครับหรือว่าไอโดลอนนะครับก็จะเป็นบอส3ตัวนี้นะครับถ้าหากใครที่มีบอสตัวไหนก็ใส่บอสตัวนั้นได้เลยนะครับเพราะว่าสาเหตุที่ผมใส่บอส3ตัวนี้เพราะว่าดาวมันตันแล้วนะครับมันเป็นตัวที่แรงที่สุดแล้วเราก็จะใส่ตัวที่แรงๆเข้าไปเลยนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีก็อาจจะใส่เป็นตัวอื่นที่เกี่ยวข้องกันนะครับหรือว่าเพิ่มความแรงเพิ่มดาเมจอะไรพวกนี้นะครับก็ถ้าให้แนะนำนะครับก็ใส่เป็นบอส3ตัวนี้จะดีมากและในส่วนต่อไปเรามาดูในส่วนของ Echo นะครับการใส่ไอเทมใน Echo นะครับก็จะใส่เป็นสีอันนี้นะครับเสื้อสูญเสียอำนาจนะครับซุ้มประตูแห่งความขมขื่นฟันเฟืองแห่งชีวิตนะครับหน้าไม้ด่านหน้าสีอันนี้นะครับและในส่วนของการใส่ชิปนะครับด้านบนก็จะเป็นชิปเมดูซ่านะครับแล้วก็ชิปปรมาจารย์นะครับปรมาจารย์ฟูกิมนะครับแล้วก็ด้านตรงกลางก็จะเป็นสกิลเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นเอาไว้ฮิลนะครับและในส่วนต่อมาจะเป็นการสังเคราะห์หรือว่าการคราฟของนั่นเองนะครับในการคราฟอาวุธก็ให้มาที่เจ้าแห่งลมจิตวิปลาสตัวนี้นะครับแล้วทำการคราฟของไอเทมชิ้นนี้นะครับหยกธรรมของเจ้าแห่งลมนะครับก็จะใช้ไอเทมนี้ได้ชั่วคราวนะครับหรือว่าจะใช้ไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับแค่ไอเทมชิ้นนี้ก็ดาเมจเป็น1000 บีแล้วนะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นของสีลุ้งก็ได้และต่อไปนะครับก็จะเป็นคู่หูนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับผมจะใส่เป็นมังกรพิษตัวนี้นะครับมันจะทำการเพิ่มนะครับความเสียหายจากพิษเพิ่มเติมนะครับ 10% ความเสียหายจากพิษอีก 20% นะครับก็จะมาเพิ่มความเสียหายพิษให้แรงขึ้นก็เป็นมังกรพิษตัวนี้นะครับในส่วนสร้อยกับแหวนก็ใส่เป็นกิมฮาวเหมือนเดิมนะครับบอสกิมฮาวทั้งสร้อยและแหวนก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์คริติคอลให้กับเรานะครับและสำหรับอาชีพหมีนี้นะครับเราจะปั้นมาเพื่อลงหอวายอย่างเดียวก็ยังได้นะครับของแทบจะไม่ต้องมีอะไรมากมายก็สามารถถึงชั้นที่400หรือว่าชั้นคาเนเลียนนะครับเพื่อเอาของรางวัลได้แบบง่ายๆนะครับถ้าหากใครที่ยังเพิ่งเริ่มปั้นตัวละครใหม่หรือว่ายังไม่ได้ปั้นนะครับมาปั้นหมีนะครับเพื่อลงหอวาเอาคาเนเลียนนะครับเอาของรางวัลในซีซั่นหน้านะครับอาชีพหมีนี้ก็เหมาะแก่การลงหอวาเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าอาชีพนี้นะครับแค่วิ่งผ่านมอนเท่านั้นนะครับมอนก็ตายแล้วดาเมจนั้นแรงมากเลยครับเป็นอาชีพที่วิ่งอย่างเดียวนะครับวิ่งชนอย่างเดียวมอนก็ตายเป็นแถบๆนะครับดาเมจธาตุพิษของอาชีพนี้แรงมากแล้วก็สกิลนั้นก็ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่เหมือนกันก็สามารถวิ่งชนแบบนี้นะครับไปได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับกดแค่2สกิลเท่านั้นในการที่เราเสกลูกน้องมาช่วยนะครับเพื่อทำให้ศัตรูติดเปราะบางนะครับหรือว่าโดนดาเมจแรงขึ้นนะครับไปลดเกราะของศัตรูลงนะครับเพียงเท่านี้เองนะครับแป๊บเดียวนะครับเราก็สามารถไปถึงบอสได้เลยนะครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ดันหอวาได้ไวมากถึงมากที่สุดนะครับเพราะว่าวิ่งอย่างเดียวในการได้สกิลก็กดรัวๆเลยนะครับแทบจะสแปมสกิลได้เลยยังไงนะครับลองดูนะครับอาชีพหมีนี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับในการปั้นในฤดูกาลหน้าหรือว่าใครที่ยังไม่ได้เริ่มปั้นก็ปั้นในฤดูกาลนี้นะครับเพื่อเอาของรางวัลก็ได้และในอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในการลงดันขุดเหมืองนะครับอันนี้จะเป็นดันขุดเหมืองเลเวล8มาดูกันว่านะครับอาชีพหมีนั้นฟาร์มหาของในดันขุดเหมืองนั้นง่ายขนาดไหนนะครับเราก็เลือกลงไปเลยนะครับหาของอะไรก็ได้นะครับเอาไว้ฟาร์มหาวัสดุต่างๆเอาไว้ฟาร์มหาชุดนะครับง่ายมากจะเห็นว่ายืนเฉยๆนะครับแค่กดสกิลยืนอยู่ที่เดิมนะครับมอนวิ่งมาหาก็ตายกันเป็นแถบๆนะครับแทบจะไม่ต้องวิ่งไปไหนเลือดก็แทบจะไม่ลดนะครับเป็นอาชีพที่เลือดระดับ6 ถึง 7 หมื่นนะครับเลือดเยอะมาก
เป็นอาชีพหนึ่งที่ในการฟาร์มง่ายมากๆถึงง่ายที่สุดเลยนะครับยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าอาชีพหมีนั้นเหมาะกับคุณหรือไม่นะครับถ้าหากว่าเราชอบอาชีพที่เล่นง่ายๆแบบนี้กดสกิลไม่ยุ่งยากไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับก็มาที่อาชีพดูอิฐนะครับหรือว่าอาชีพหมีนี้ได้เลยจะเอาไว้ฟาร์มหาของให้กับอีกตัวละครหนึ่งก็ยังได้นะครับฟาร์มในชั้นที่8 9 10ได้อย่างสบายๆและสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากไว้กับอาชีพหมีนะครับเผื่อไว้เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆได้พิจารณากันในการเริ่มที่จะปั้นตัวละครนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับก็ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ